เอพิโซดนี้นะครับแล้วก็จะมาอัปเดต Porsche 911 S Targa ของผมคันนี้Vintage Power by Tross Midas Window Film Porsche 911 S Targa ของผมคันนี้สีแดงนะครับก็จะเล่าที่มาที่ไปคันนี้ตอนที่ได้มาเนี่ยมันโดนแปลงมาเป็น 930 Turbo พอผมไปดู VIN Number มันจริงๆมันเป็น 911 S Targa นี่นาก็เลยปี 1972ก็เลยแปลงกลับมาเป็น 911 S Targa ปี 1972ซึ่งความพิเศษของรถปี 1972เนี่ยก็คือว่ามันจะมีฝาถังน้ำมันเครื่องอยู่ที่ข้างหลังด้านขวาตรงถังน้ำมันเครื่องเลยเนี่ยแล้วซึ่งสามารถจะทำให้เติมน้ำมันเครื่องจากนอกรถได้โดยที่น้ำมันเชื้อเพลิงก็ยังอยู่ข้างหน้าซ้ายเหมือนเดิมแต่ว่ามันผลิตออกมาแค่ปีเดียวเพราะที่อเมริกาเนี่ยคนไม่เข้าใจไม่รู้เด็กปั๊มก็เปิดเติมอัดเข้าไปเลยเติมเอาน้ำมันเชื้อเพลิงอัดเข้าไปในถังน้ำมันเครื่องรถพังเขาก็เลยเลิกทำก็เลยเป็นความยูนิคของปี 1972ว่าจะต้องมีฝาน้ำมันเครื่องอยู่ทางขวาตัดสินใจว่าจะแปลงกลับมาเป็นสภาพเดิมๆเนี่ยก็ตั้งใจว่าอยากให้เป็นรถที่ดูเดิมๆคลาสสิกนะครับดูไม่ตกแต่งเยอะแต่ว่าข้างในเนี่ยหมกของไว้ทั้งช่วงล่างเครื่องยนต์อะไรเงี้ยก็ตั้งโปรแกรมว่าจะทำแบบนั้นก็ตอนทำเสร็จออกมาครั้งแรกเนี่ยรถคันนี้ก็เป็นเครื่อง 3.2 Short Stroke นะครับก็คือเอาเครื่อง3.0 มาขยายลูกสูบเพิ่มกำลังอัดให้เป็น 3.2 ลิตรเกียร์เดิม 915 นะครับมี5สปีดพี่แมนก็เอามาเทสดูปรากฏพี่แมนบอกรอบปลายมันไม่วิ่งมันจะวิ่งกว่านี้ขอรีเครื่องดูปรากฏพอรีเครื่องดูก็ถึงเห็นว่า1เนี่ยกำลังอัดสูงไปนะครับแคมเปิดให้อากาศเข้าไม่พอมันรอบปลายมันก็เลยสตาร์ฟอากาศ2ก็คือว่าวาล์วเนี่ยมันหม่งกับลูกสูบนิดนึงตอนประกอบมารอบแรกไม่รู้วิธีท่าไหนมันเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรเราก็ลื้อมาแล้วก็เปลี่ยนลูกสูบแต่แทนที่จะลดกำลังอัดไม่ผมคงกำลังอัดไว้อย่างเดิมเปลี่ยนลูกสูบให้มันหลบวาล์วนะฮะแล้วก็เปลี่ยนแคมชาฟให้มันเป็นแคมซิ่งมากขึ้นเป็น performance cam มากขึ้นเพื่อที่มันจะได้สามารถที่จะเอาอากาศเข้ามาห้องเผาไหม้ได้มากขึ้นในรอบสูงๆรถมันก็ยังจะมีแรงม้าต่อไปทั้งเดิมและตอนนี้เนี่ยเครื่องตัวนี้เนี่ยซึ่งมันไม่ได้ตรงกับรถมาหรอกเพราะว่ามันโดนแปลงไปเยอะตอนแปลงกลับมาก็เอาเครื่องมาอีกตัวหนึ่งเลยใส่เปลี่ยนระบบคาร์บูเรเตอร์เป็นควบคุมด้วย Motec นะครับระบบจ่ายน้ำมันเป็น EFI ของ PMO นะครับมันแปลงจากระบบคาร์บูเรเตอร์เป็นfuel injection ได้โดยที่ก็จะเป็น independent throttle body คือลิ้นปีกผีเสื้อ6ตัวต่อ1ตัวต่อ1สูบเลยนะครับส่วนช่วงล่างเราก็อัปเกรดโดยใช้ของ Elephant Racing ใส่เข้ามาเพื่อให้มันรองรับกับขุมพลังใหม่ของรถตัวนี้ให้ได้ส่วนเรื่อง drive train เนี่ยก็ยังเป็นเกียร์ 915 5 speed เหมือนเดิม Sport Clutch แล้วก็ Flywheel ไม่ได้ทำไลท์เวทเพราะอยากให้มันขับง่ายๆออกตัวแบบไม่ต้องเร่งรอบสูงอะไรอย่างเงี้ยปรากฏทำไปทำมารถคันนี้มีแรงม้าพอๆกับ Porsche 993 เลยแต่เบากว่า300กิโลขับสนุกอย่างที่ต้องการทีนี้ก็อัปเกรดเบรกเป็นเบรกของ Porsche 930 Turbo 4 pot 4 pot caliper หน้าหลังนะครับต้องเจียขอบคาลิเปอร์นิดนึงเพื่อให้ใส่ล้อ15ได้ทำไมต้องใส่ล้อ15ให้ได้เพราะว่าฮอนกริลเนี่ยมันมากับล้อแค่15ผมอยากให้ลุคข้างนอกมันเป็นสแตนดาร์ดแล้วดูเดิมๆแล้วก็ไม่ทำไวบอดี้ฉะนั้นปัญหาของรถคันนี้ก็คือว่าเครื่องแรงมหาศาลช่วงล่างทำเต็มที่แต่ยางเป็นหนังกระติกยางมานิดเดียว195 60 15ทำไมถึงใช้ยางไซส์นี้เพราะว่ามันเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดที่ฟิตกับตัวถังนี้ได้เพราะอยากได้แก้ม60อยากให้มันหนาดูอ้วนดูเป็นคลาสสิกตรงรุ่นมันก็นั่นก็จะเป็นจุดอ่อนของรถคันนี้อยู่นะส่วนนี้แต่ว่าพอทำเสร็จออกมาแล้วมีความสุขมากขับสนุกอย่างที่ต้องการคือจอดที่ไหนก็ดูคลาสสิกดูน่ารักไม่มีพิษไม่มีภัยแต่พอเวลาขับแล้วเนี่ยโอ้โหมันแรงมากๆ
แล้วก็ขับสนุกคำว่าแรงมากในที่นี้คือแรงแบบเก่าๆนะมันก็คงสู้รถใหม่ไม่ได้หรอกคันนี้ก็อาจจะเป็นคนละสไตล์กับคันอื่นของผมที่เคยคุยกันมาแล้วว่าผมพยายามจะแต่งรถให้ช่วงล่างเนี่ยดีกว่าเครื่องเพื่อให้ขับสนุกแล้วก็อยู่ในลิมิตแต่คันนี้ทำให้เครื่องดีเกินช่วงล่างจนช่วงล่างมันเอาไม่อยู่มันก็เวลาขับก็ต้องระวังนิดนึงอย่าวู่วามก็ทำเสร็จก็คันนี้ได้ออกทริปไปแล้ว2ทริปนะครับในปีนี้หลังจากที่โมเครื่องมาใหม่ก็สมบูรณ์ดีก็ไม่ได้กินน้ำมันเยอะอะไรก็ปกติเติม95 Castle Core ได้สบายๆนะครับก็ขับทริปเหนือไปมาแล้ว2ทริปคงเห็นรูปตาม Instagram มาแล้วบ้างนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเอาคันอื่นมาอัปเดตให้ฟังบ้างสวัสดีครับ